เอาล่ะทุกคนลมกำลังพัดมาทางนี้แล้ว หันไปเรือได้เลย ได้เลยครับกัปตันเบลสดึงสายระยงหลัก ไงสวัสดีฉันเบลสและนี่ก็คือ AJ เพื่อนสนิทของฉันเอง ไหน วันนี้พวกเรามาล่องเรือเล่นกับแกบบี้และสไตรป์เพื่อนๆของเราแจ๋วเลยว่าไหมล่ะ เรือลำนี้ยอดมาก ใช่เบลสทำยังไงถึงลั่นได้เร็วอย่างนี้เหรอ ที่เรือใบสามารถแล่นได้เร็ว ก็เพราะว่าใช้พลังลมยังไงล่ะ ล้มเหรอ ใช่ มันใช้พลังลมไง ลมมีพลังจะผลักสิ่งของได้นะ ดูสิ เมื่อลมพัดเข้าหาใบเรือ มันก็จะพัดให้เรือของเราพุ่งไปข้างหน้าได้ นี่แหละคือพลังของลม พลังล้มเหรอฉันชอบมาก มันต้องมีแรงผลักเรือจึงล่องไป มันจะพาเธอไม่ว่าจะไปที่ใด ลมเย็นในคืนวันซัมเมอร์เล่นบอลสนุกอยู่ข้างเธอ มันแบบโอ้โอ้โอ้ปัดไปพลังเต็มที่โอ้โอ้โอ้ เธอรู้ฉันพูดอะไร ลม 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 พลังลมโอ้โอ้ลม ลม ลม พลังลมเย้เพลิดเพลินด้วยกันไปกับลม ลม ลม พลังลมโอ้โอ้โอ้กันพันวนเรื่อยไปวิ่งเลี้ยวหมุนสนุกใหญ่ลม ลม ลม พลังลม เรือใบของฉันดีที่สุดเย้เย่มันแล่นเร็วที่สุดเพราะว่าฉันเป็นกะลาสีที่เก่งที่สุดในสวัสดีครัชเชอร์ให้ฉันช่วยไหม ฉันไม่ต้องให้ใครช่วยหรอกอีกอย่างเรือใบของฉันก็เร็วกว่านายหลายเท่าเลยด้วยนะ ไม่แน่แล้วนะคราชาเพราะเรือของเราก็เร็วมากนะอ๋อเหรอถ้างั้นมาแข่งกันไหมล่ะได้เลย เอาสิ ได้ท่าทางสนุกดีนะ ถ้างั้นก็มาเข้าแถวกัน เอาละนะนักแข่ง เข้าประจำที่ เตรียมตัว ไป เร็วสิพิคเคิลเราต้องลั่นให้เร็วๆอย่างเจ้าพวกนั้นบ้างนะ ได้เลยครัชเชอร์ พิคเคิลฉันไม่ใช่ใบเรือนะ เอาฉันลงไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอย่างนั้นก็จัดให้ เอาล่ะทุกคนลมกำลังพัดมาทางนี้แล้ว หันไปเรือได้เลย ได้เลยครับกัปตันเบลสดึงสายระยงหลัก ไงสวัสดีฉันเบลสและนี่ก็คือ AJ เพื่อนสนิทของฉันเอง ไหน วันนี้พวกเรามาล่องเรือเล่นกับแกบบี้และสไตรป์เพื่อนๆของเราแจ๋วเลยว่าไหมล่ะ เรือลำนี้ยอดมาก ใช่เบลสทำยังไงถึงลั่นได้เร็วอย่างนี้เหรอ ที่เรือใบสามารถแล่นได้เร็ว ก็เพราะว่าใช้พลังลมยังไงล่ะ ล้มเหรอ ใช่ มันใช้พลังลมไง ลมมีพลังจะผลักสิ่งของได้นะ ดูสิ เมื่อลมพัดเข้าหาใบเรือ มันก็จะพัดให้เรือของเราพุ่งไปข้างหน้าได้ นี่แหละคือพลังของลม พลังล้มเหรอฉันชอบมาก มันต้องมีแรงผลักเรือจึงล่องไป มันจะพาเธอไม่ว่าจะไปที่ใด ลมเย็นในคืนวันซัมเมอร์เล่นบอลสนุกอยู่ข้างเธอ มันแบบโอ้โอ้โอ้ปัดไปพลังเต็มที่โอ้โอ้โอ้ เธอรู้ฉันพูดอะไร ลม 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 พลังลมโอ้โอ้ลม ลม ลม พลังลมเย้เพลิดเพลินด้วยกันไปกับลม ลม ลม พลังลมโอ้โอ้โอ้กันพันวนเรื่อยไปวิ่งเลี้ยวหมุนสนุกใหญ่ลม ลม ลม พลังลม เรือใบของฉันดีที่สุดเย้เย่มันแล่นเร็วที่สุดเพราะว่าฉันเป็นกะลาสีที่เก่งที่สุดใน
เออ สวัสดีครัชเชอร์ให้ฉันช่วยไหม ฮะฉันไม่ต้องให้ใครช่วยหรอกอีกอย่างเรือใบของฉันก็เร็วกว่านายหลายเท่าเลยด้วยนะ ไม่แน่แล้วนะคราชาเพราะเรือของเราก็เร็วมากนะอ๋อเหรอถ้างั้นมาแข่งกันไหมล่ะ ได้เลย เอาสิ ได้ท่าทางสนุกดีนะ ถ้างั้นก็มาเข้าแถวกัน เอาละนะนักแข่ง เข้าประจำที่ เตรียมตัว ไป เร็วสิพิคเคิลเราต้องลั่นให้เร็วๆอย่างเจ้าพวกนั้นบ้างนะ ได้เลยคราชเชอร์ พิคเคิลฉันไม่ใช่ใบเรือนะ เอาฉันลงไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอย่างนั้นก็จัดให้ แย่แล้วคราชเชอร์ ฉันว่านายแพ้แล้วล่ะนะ งั้นเหลืออยู่ทางเดียวที่จะทำให้ฉันชนะการแข่งได้ก็ไง ฉันจะสร้างของที่จัดการเบลสไม่ให้มาขวางทางฉันได้อีก ฉันจะสร้างเครื่องสร้างคลื่นขนาดยักษ์ โอ้โห คลื่นลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย อย่างนี้หยุดเบลสได้แน่ แล้วอยู่ดีๆ คลื่นมาจากไหนกันเนี่ย ครัชเชอร์นั่นเอง เขาเป็นคนสร้างคลื่นนะ ว้าว ได้ผลแล้วล่ะพิคเคิลแต่ลูกแค่นี้ยังไม่พอ ฉันอยากให้คลื่นใหญ่กว่านี้ ใหญ่อีก ใหญ่อีก คราชเชอร์ ฉันคิดว่านายทำให้คลื่นมันใหญ่เกินไปหน่อยแล้วล่ะนะว้าว จับไว้นะ ทุกคน ว้าวฟิว ว้าว นี่เราขึ้นมาอยู่บนเกาะเขตร้อนแล้วล่ะนะ เอาแล้วดูสิ เรือใบของเราพังซะแล้วล่ะ สายพูดถูก ชิ้นส่วนสำคัญของเรือใบของพวกเราหายไปได้ละเสาคือรองเรือหายไป มันเอาไว้ใช้ผูกผ้า และสายระยงก็หายไป มันเป็นเชือกที่เอาไว้ดึงเสากระดงให้หัน ที่ยากที่สุด ใบเรือหายไปด้วย แย่แล้ว ถ้าไม่มีชิ้นส่วนพวกนี้เราก็ใช้พลังลมไม่ได้ แล้วก็แปลว่ากลับบ้านไม่ได้ด้วยนะสิ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีกลับบ้านให้เอง นี่แกบบี้ ถ้าเราเจอชิ้นส่วนที่หายไปแล้วก็ เธอซ่อมเรือให้ได้ไหม ก็ต้องได้อยู่แล้ว ฉันซ่อมได้ทุกอย่างนั่นแหละ เยี่ยม ถ้างั้นก็ไปตามหาชิ้นส่วนของเรือใบกันเลย มาเถอะลุยไป พวกเราไปลุยกัน เดินกำลังเต็มที่ เตรียมตัวออกลุยลุย เราไปผจญภัย ไป เร็วเข้าลุยเข้าไป ไป เร่งไปจนถึงเส้นชัย ไปพวกเราจะเป็นฮีโร่ ไป เร็วเข้าลุยไป แย่มาเถอะพิคเคิลไปที่อื่นกันดีกว่า คราชเชอร์ ฉันว่าเราคงออกไปจากเกาะนี้ไม่ได้แล้วล่ะนะ ดูสิ เรือใบของเราพังซะแล้วล่ะ โธ่ เน่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพวกเราสองคันมาช่วยกันซ่อมเรือก็ได้นี่นา ก็ได้ แต่รีบเข้าล่ะ ฉันอยากออกเรือก่อนเบลส เราจะได้ถึงบ้านก่อนน่ะ โอ้โหฉันเจอชิ้นส่วนเรือของเราแล้วล่ะ อะไรนี่ใครแกล้งฉันเนี่ย อ้าว มีปูอยู่ข้างล่างนี่นาสวัสดี ฉันว่าเขาคงอยากได้กระดานนะครัชเชอร์ แต่ว่ามันเป็นของฉัน ฉันไม่ยกให้ใครทั้งนั้นแล้วนะ ฉันจะไม่ยกให้นายหรอกเขาหนีบฉันอ่ะ
เบสเอเจ เดี๋ยวก่อน ฉันได้กลิ่นอะไรสักอย่าง เจออะไรเหรอสไตรป์ ฉันคิดว่ามัน คือเชือก นั่นต้องเป็นเชือกสายระยองของเราแน่ช่วยหาหน่อยสิ เชือกอยู่ไหน อยู่นั่นไง สายระยองอยู่บนต้นไม้ เอาไม่นะ ลิงตัวนั้นเอาไปแล้วละสิ แล้วมันก็หนีไปแล้วด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงสไตรค์เบรสตามลิงทันอยู่แล้ว ใช่ ด้วยบูสเตอร์ของฉันใช้ Blessing Speed ที่ทำให้ฉันวิ่งเร็วมาก ๆ ได้ ถ้าจะให้ฉันใช้ Blessing Speed พูดว่า Let's bless Let's bless ดูสิ ลิงถลายลงไปตามเถาวัลย์แล้ว ก็ไว้นะเอเจแย่ละเถาวันดันแยกออกเป็น2 ทางด้วยสิ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าลิงไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้แว่นดูแล้วกันนะว่าเราจะไปทางไหนกันดี เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่นบอกว่าลิงไปทางเถาวัลย์เส้นที่ตีลังกา2 ครั้ง แล้วเถาวัลย์เส้นไหนตีลังกา2 ครั้ง เส้นนี้ ใช่ ไปเร็วเบสทางนี้ ฮ่าฮ่าโอ้วู้วู้ฮู้ดูสิ ลิงอยู่นั่นไง ไปเร็ว แย่จัง เจอทางแยกอีกแล้วอะแล้วคราวนี้เข้าไปทางไหนเหรอเอเจ คราวนี้ลิงใช้เถาวัลย์เส้นที่มีตีลังกาและทางซิกแซก เส้นไหนตีลังกาและซิกแซกด้วย เส้นนั้นไงล่ะ ไปแล้วนะ นั่นคือลิงที่เอาเชือกของเราไปไง โอ้โอท่าทางเขาเศร้านะ ใช่ เหมือนเขาจะเอาอะไรสักอย่างจากในหลุมนั่นแต่ว่าหยิบไม่ถึงน่ะ กล้วยของเขานั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะเจ้าจ๋อ เราจะเอากล้วยมาให้นายเองพร้อมไหมเอเจ พร้อมแล้ว ได้แล้ว นี่ไงล่ะ เจ้าลิงเพื่อนญาติ ไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ ทีนี้ขอเชือกคืนได้หรือเปล่า เราต้องเอาไปใช้ที่เรือนะ ขอบใจนะเจ้าจ๋อ แย่แล้ว มันทำให้แผ่นดินแตกมากขึ้นแล้ว เร็วเข้า รีบไปกันเถอะ โอ้รอยแตกมันใกล้เข้ามาแล้วนะ เราต้องไปให้เร็วกว่านี้ เร่งความเร็ว เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่น ถ้าจะหนีรอยแตกให้พ้น เราต้องวิ่งที่ความเร็วเท่านี้ 13 ตอนนี้เกณฑ์วัดความเร็วบอกว่าเราอยู่ที่ 8 เราเร็วพอหรือยัง ยัง เราต้องเพิ่มความเร็วอีก มานับถึง 13 ด้วยกันนะ เริ่มที่ 8 8 9 10 11 12 13 วู้ฮู้เราทำได้แล้วทุกคน เครื่องสร้างแผ่นดินแยกมันทำรอยแตกอีกแล้วอะและคราวนี้มันเร็วกว่าเดิมด้วยนะ ถ้าจะหนีรอยแตกให้พ้น เกณฑ์วัดความเร็วบอกว่าเราจะต้องวิ่งที่ 20 และตอนนี้เราอยู่ที่ 13 เราเร็วพอแล้วหรือยัง ยัง เร็วเข้ามันจะทันเราอยู่แล้ว ช่วยเราเร่งความเร็วให้ถึง 20 ด้วย นับด้วยกันนะ เริ่มที่ 13 14 15 16 17 18 19 20ชัยโย สไต
ตันมาเนียจ๋าพวกเรามาแล้ว งานสตันมาเนียอยู่แค่ข้างหน้าแล้วล่ะ ฉันต้องได้วิ่งในสนามซูเปอร์แทร็กคันแรกแน่ ใช่ ตอนนี้คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะนะ ท่านผู้ชมครับคงไม่มีใครมาวิ่งในสนามซูเปอร์แทร็กของสตันมาเนียซะแล้ว ช้าก่อนมีใครกำลังมา นั่นคือดาริงตันเขากลับมาแล้ว ยอดไปเลยเขามาแล้วเขามาแล้ว ฉันบอกแล้วว่าเขาต้องกลับมาทัน ยอดไปเลยล่ะแดริงตัน ทีนี้นายก็ได้วิ่งในสนามซูเปอร์แทร็กแล้วล่ะนะ ขอบใจเบลส แต่รู้ไหม ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะวิ่งแค่คันเดียวอีกต่อไปแล้วล่ะนะ ทำไมล่ะแดริงตัน เพราะว่าฉันอยากจะวิ่งในซูเปอร์แทร็กกับพวกนายไงล่ะ พวกนายเป็นเพื่อนสนิทของฉันน่ะ เร็วเข้า พวกนายว่าไง เย้ งั้นก็ไปกันเถอะ และพวกเขาก็ขึ้นไปแล้วดาริงตันกับเบรสขึ้นสู่จุดสูงสุดของซูเปอร์แทร็กแล้ว ซูเปอร์แทร็กพวกเรามาแล้ว เอาล่ะครับเริ่มแล้วไปล่ะครับเคียงข้างกันเลยผ่านลูกตีลังกาอันแล้วอันเล่าผมสุดท้ายแล้วพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ดาวประกายไฟนะครับ พวกเขาจะผ่านได้ไหม ได้ครับ แดริงตัน ฉันช่วยเอง พวกเขา เสากระโดงเรือของพวกเราต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยอะสไตรป์นายใช้ประสาทสัมผัสของเสือช่วยหาให้หน่อยสิ ไม่มีปัญหาเบลส โอ้ ฉันได้กลิ่นอะไรด้วยอ่ะ เสากระโดงเรือน่าจะอยู่ ตรงนั้น จำได้ไหม เสากระโดงเรือของเราเป็นเสาแท่งสีส้มยาวๆ มันอยู่ไหนนะ ใช่แล้ว อยู่นั่นไง อยู่บนหน้าผาฝั่งนู้น โอ้แล้วเราจะข้ามไปยังไงถึงจะไม่ตกลงไปในเมือกได้ล่ะ ฉันทำได้นะ ฉันเก่งเรื่องกระโดด ฉันจะกระโดดเหยียบก้อนหิน ดูนะเขี้ยวเสือฮ่าแย่แล้ว ฉันขึ้นไม่ไหวอ่ะมันลื่นด้วย เกาะไว้สไตรป์ได้แล้ว ไม่เป็นไรนะสไตร ใช่ คือว่าถ้ามีพลังมากกว่านี้อีกหน่อย ฉันต้องทำได้แน่ ฉันรู้แล้วสไตรป์นายสามารถใช้พลังลมได้ ถ้านายรอให้ลมพัดมาก่อนแล้วก็ลมจะช่วยส่งทำให้นายกระโดดไปได้ไกลขึ้น ๆ ฉันชอบนะ แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าลมพัดแรงพอหรือยังอ่ะ นี่จะบอกเราได้ นี่คืออะนิโมมิเตอร์ มันเอาไว้วัดว่าลมพัดแรงแค่ไหน ยิ่งลมพัดแรงขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะมีกำลังส่งเรามากขึ้น ตอนนี้ความเร็วของลมอยู่ที่ 2 แล้ว แต่ถ้าจะให้สไตรข้ามไปฝั่งนู้น ความเร็วของลมจะต้องถึง ถ้าความเร็วลมถึง 6 แล้วมาบอกสไตรป์กัน นับถึง 6 ด้วยกันนะ เริ่มที่ 2 6 3 4 5 6 บอกให้สไตรป์กระโดดเลย พูดว่ากระโดดสไตรป์กระโดดสไตรป์ ข้ามมาได้แล้ว รู้สึกว่าลมช่วยส่งด้วยละแย่แล้ว แต่ว่าหินก้อนต่อไปอยู่ไกลมากเลยละ ถ้าจะกระโดดให้ถึงสไตรป์ก็ต้องการลมที่แรงกว่าเดิมเพื่อพัดให้เขาไปไกลยิ่งขึ้น จะกระโดดครั้งต่อไปสไตรก็ต้องการให้ความเร็วของลมสูงถึง 10 มานับถึง 10 ด้วยกันนะ
เริ่มที่ 6 6 7 8 9 10 ทีนี้พูดว่ากระโดดสไตร์ กระโดดสไตร์สำเร็จแล้ว เหลือกระโดดอีกครั้งเดียวเท่านั้น ทุกคนนี่เป็นการกระโดดที่ไกลที่สุดเลยนะ และฉันก็ไม่อยากจะตกลงไปในเมือกข้างล่างด้วยนะ เสากระโดงเรือของพวกเราต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยอะสไตรป์นายใช้ประสาทสัมผัสของเสือช่วยหาให้หน่อยสิ ไม่มีปัญหาเบลสโอ้ฉันได้กลิ่นอะไรด้วยอ่ะเสากระโดงเรือน่าจะอยู่ ตรงนั้น จำได้ไหม เสากระโดงเรือของเราเป็นเสาแท่งสีส้มยาวๆ มันอยู่ไหนนะ ใช่แล้ว อยู่นั่นไง อยู่บนหน้าผาฝั่งนู้น โอ้แล้วเราจะข้ามไปยังไงถึงจะไม่ตกลงไปในเมือกได้ล่ะ ฉันทำได้นะ ฉันเก่งเรื่องกระโดด ฉันจะกระโดดเหยียบก้อนหิน ดูนะเขี้ยวเสือฮ่าแย่แล้ว ฉันขึ้นไม่ไหวอ่ะมันลื่นด้วย เกาะไว้สไตรป์ได้แล้ว ไม่เป็นไรนะสไตร์ ใช่ คือว่าถ้ามีพลังมากกว่านี้อีกหน่อย ฉันต้องทำได้แน่ ฉันรู้แล้วสไตรป์นายสามารถใช้พลังลมได้ ถ้านายรอให้ลมพัดมาก่อนแล้วก็ลมจะช่วยส่งทำให้นายกระโดดไปได้ไกลขึ้น ๆ ฉันชอบนะ แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าลมพัดแรงพอหรือยังอ่ะ นี่จะบอกเราได้ นี่คืออะนิโมมิเตอร์ มันเอาไว้วัดว่าลมพัดแรงแค่ไหน ยิ่งลมพัดแรงขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะมีกำลังส่งเรามากขึ้น ตอนนี้ความเร็วของลมอยู่ที่ 2 แล้ว แต่ถ้าจะให้สไตร์ข้ามไปฝั่งนู้น ความเร็วของลมจะต้องถึง ถ้าความเร็วลมถึง 6 แล้วมาบอกสไตรป์กัน นับถึง 6 ด้วยกันนะ เริ่มที่ 2 6 3 4 5 6 บอกให้สไตรป์กระโดดเลย พูดว่ากระโดดสไตรป์กระโดดสไตรป์ ข้ามมาได้แล้ว รู้สึกว่าลมช่วยส่งด้วยละ แย่แล้ว แต่ว่าหินก้อนต่อไปอยู่ไกลมากเลยละ ถ้าจะกระโดดให้ถึงสไตรป์ก็ต้องการลมที่แรงกว่าเดิมเพื่อพัดให้เขาไปไกลยิ่งขึ้น จะกระโดดครั้งต่อไปสไตร์ก็ต้องการให้ความเร็วของลมสูงถึง มานับถึง 10 ด้วยกันนะ เริ่มที่ 10 6 7 8 9 10 ทีนี้พูดว่ากระโดดสไตร์ 6 กระโดดสไตรป์สำเร็จแล้ว เหลือกระโดดอีกครั้งเดียวเท่านั้น ทุกคนนี่เป็นการกระโดดที่ไกลที่สุดเลยนะ และฉันก็ไม่อยากจะตกลงไปในเมือกข้างล่างด้วยนะเบลสเอเจ เดี๋ยวก่อน ฉันได้กลิ่นอะไรสักอย่าง เจออะไรเหรอสไตรป์ ฉันคิดว่ามันคือเชือก นั่นต้องเป็นเชือกสายระยองของเราแน่ช่วยหาหน่อยสิ เชือกอยู่ไหน อยู่นั่นไง สายระยองอยู่บนต้นไม้ โอ้ไม่นะ ลิงตัวนั้นเอาไปแล้วละสิ แล้วมันก็หนีไปแล้วด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงสไตร์เบรสตามลิงทันอยู่แล้ว ใช่ ด้วยบูสเตอร์ของฉัน ฉันใช้ Blessing Speed ที่ทำให้ฉันวิ่งเร็วมากๆได้ ถ้าจะให้ฉันใช้ Blessing Speed พูดว่า Let's bless Let's bless
เถาวัลย์ดันแยกออกเป็นสองทางด้วยสิ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าลิงไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้แว่นดูแล้วกันนะว่าเราจะไปทางไหนกันดี เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่นบอกว่าลิงไปทางเถาวัลย์เส้นที่ตีลังกา2 ครั้ง แล้วเถาวัลย์เส้นไหนตีลังกา2 ครั้ง เส้นนี้ใช่ ไปเร็วเบสทางนี้ ฮ่าฮ่าโอ้วู้วู้ฮู้ดูสิ ลิงอยู่นั่นไง ไปเร็ว แย่จัง เจอทางแยกอีกแล้วอะแล้วคราวนี้เข้าไปทางไหนเหรอเอเจ คราวนี้ลิงใช้เถาวัลย์เส้นที่มีตีลังกาและทางซิกแซก เส้นไหนตีลังกาและซิกแซกด้วย เส้นนั้นไงล่ะ ไปแล้วนะ นั่นคือลิงที่เอาเชือกของเราไปไง โอ้โอท่าทางเขาเศร้านะ ใช่ เหมือนเขาจะเอาอะไรสักอย่างจากในหลุมนั่นแต่ว่าหยิบไม่ถึงน่ะ กล้วยของเขานั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะเจ้าจ๋อ เราจะเอากล้วยมาให้นายเองพร้อมไหมเอเจ พร้อมแล้ว ได้แล้ว เบลสเอเจ เดี๋ยวก่อน ฉันได้กลิ่นอะไรสักอย่าง เจออะไรเหรอสไตรป์ ฉันคิดว่ามันคือเชือก นั่นต้องเป็นเชือกสายระยองของเราแน่ช่วยหาหน่อยสิ เชือกอยู่ไหน อยู่นั่นไง สายระยองอยู่บนต้นไม้ เอาไม่นะ ลิงตัวนั้นเอาไปแล้วละสิ แล้วมันก็หนีไปแล้วด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงสไตรค์เบรสตามลิงทันอยู่แล้ว ใช่ ด้วยบูสเตอร์ของฉัน ฉันใช้ Blessing Speed ที่ทำให้ฉันวิ่งเร็วมากๆได้ ถ้าจะให้ฉันใช้ Blessing Speed พูดว่า Let's bless Let's bless ดูสิ ลิงถลายลงไปตามเถาวัลย์แล้ว ก็ไว้นะเอเจแย่ละเถาวัลย์ดันแยกออกเป็นสองทางด้วยสิ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าลิงไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้แว่นดูแล้วกันนะว่าเราจะไปทางไหนกันดี เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่นบอกว่าลิงไปทางเถาวัลย์เส้นที่ตีลังกา2 ครั้ง แล้วเถาวัลย์เส้นไหนตีลังกา2 ครั้ง เส้นนี้ใช่ ไปเร็วเบสทางนี้ ฮ่าฮ่าโอ้วู้วู้ฮู้ดูสิ ลิงอยู่นั่นไง ไปเร็ว แย่จัง เจอทางแยกอีกแล้วอะแล้วคราวนี้เข้าไปทางไหนเหรอเอเจ คราวนี้ลิงใช้เถาวัลย์เส้นที่มีตีลังกาและทางซิกแซก เส้นไหนตีลังกาและซิกแซกด้วย เส้นนั้นไงล่ะ ไปแล้วนะ นั่นคือลิงที่เอาเชือกของเราไปไง โอ้โอท่าทางเขาเศร้านะ ใช่ เหมือนเขาจะเอาอะไรสักอย่างจากในหลุมนั่นแต่ว่าหยิบไม่ถึงน่ะ กล้วยของเขานั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะเจ้าจ๋อ เราจะเอากล้วยมาให้นายเองพร้อมไหมเอเจ พร้อมแล้ว ได้แล้ว เอาล่ะทุกคน
คนลมกำลังพัดมาทางนี้แล้ว หันไปเรือได้เลย ได้เลยครับกับตันเบลสดึงสายระยงหลัก ไง สวัสดี ฉันเบลส และนี่ก็คือ AJ เพื่อนสนิทของฉันเอง ไหน วันนี้พวกเรามาล่องเรือเล่นกับแกบบี้และสไตรป์เพื่อนๆของเรา แจ๋วเลยว่าไหมล่ะ เรือลำนี้ยอดมาก ใช่เบลสทำยังไงถึงลั่นได้เร็วอย่างนี้เหรอ ที่เรือใบสามารถแล่นได้เร็ว ก็เพราะว่าใช้พลังลมยังไงล่ะ ล้มเหรอ ใช่ มันใช้พลังลมไง ลมมีพลังจะผลักสิ่งของได้นะ ดูสิ เมื่อลมพัดเข้าหาใบเรือ มันก็จะพัดให้เรือของเราพุ่งไปข้างหน้าได้ นี่แหละคือพลังของลม พลังล้มเหรอฉันชอบมาก มันต้องมีแรงผลักเรือจึงล่องไป มันจะพาเธอไม่ว่าจะไปที่ใด ลมเย็นในคืนวันซัมเมอร์เล่นบอลสนุกอยู่ข้างเธอ มันแบบโอ้โอ้โอ้ปัดไปพลังเต็มที่โอ้โอ้โอ้ เธอรู้ฉันพูดอะไร ลมลมลมพลังลมโอ้โอ้ลมลมลมพลังลมเย้ เธอเพลินด้วยกันไปกับ ลมลมลมพลังลมโอ้โอ้โอ้ กันทันวนเรื่อยไปวิ่งเลี้ยวหมุนสนุกใหญ่ ลมลมลมพลังลม เฮ้เฮ้เอ้ย เรือใบของฉันดีที่สุด เย้เย้มันแล่นเร็วที่สุด เพราะว่าฉันเป็นกะลาสีที่เก่งที่สุดในเออ สวัสดีครัชเชอร์ให้ฉันช่วยไหม ฮะฉันไม่ต้องให้ใครช่วยหรอก อีกอย่างเรือใบของฉันก็เร็วกว่านายหลายเท่าเลยด้วยนะ ไม่แน่แล้วนะคราชาเพราะเรือของเราก็เร็วมากนะอ๋อเหรอถ้างั้นมาแข่งกันไหมล่ะ ได้เลย เอาสิ ได้ท่าทางสนุกดีนะ ถ้างั้นก็มาเข้าแถวกัน เอาละนะนักแข่ง เข้าประจำที่ เตรียมตัวไป เร็วสิพิคเคิลเราต้องลั่นให้เร็วๆ อย่างเจ้าพวกนั้นบ้างนะ ได้เลยคราชเชอร์ พิคเคิลฉันไม่ใช่ใบเรือนะ เอาฉันลงไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอย่างนั้นก็จัดให้